ใช้เป็นสายก็คงต้องคอยต่อไปเมื่อไรจะรวยสักทีถ้ามันก็แพงก็ต้นคอรายได้ไม่ค่อยจะพอกับรายใช้ฟังเพลงก็มีแต่คนหลายใจเมื่อไรจะสมดังสักทีการเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางครั้งก็ไม่ดีส่งไปทำงานไปได้ทุกทียังไม่มีใครมาสนใจไม่หลอกไม่รวยเหมือนใครเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างบางครั้งก็ไม่ดีส่งไปทำงานไปได้ทุกทียังไม่มีใครมาสนใจไม่หลอกไม่รวยเหมือนใครใครหนอใครจะมาสนใจประตูใจเปิดให้เป็นยามเช้าคุยจบ